อนน่าดูอากาศร้อนมากบักเห็บลงครับบักเห็บลงดังปกเล็กปกเล็กร้อนสุดๆเห็นลูกเห็บไหมลูกเห็บลงมาเป็นก้อนเลยโอ้โหมาดูกันค่ะวันนี้มันอากาศมันร้อนสุดๆอากาศร้อนมากจนเกิดลูกเห็บโอ้โหลูกเห็บดูนั่นดูนั่นเป็นเห็นนะคะโอ้โหเห็บลงเห็บจริงๆอ่ะโอ้โหโอ้โหก้อนเบลเลอร์สุดๆลูกเห็บค่ะลูกเห็บจริงๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหใหญ่มากขาวไปหมดเลยก็บริเวณโรงเรียนเรานะคะตอนนี้ฝนตกหนักมีทั้งลูกเห็บเม็ดเบลเลอร์ลูกเห็บจริงๆมันร้อนจริงๆค่ะร้อนมา2-3 วันแล้วร้อนมากเดี๋ยวไปเก็บไว้ให้ดูลูกเห็บจริงๆลูกเห็บตัวเบลอเลยโอ้โต๊ะเปียกลูกเปียกลูกเปียกดูนี่ค่ะอันนี้ไม่เท่าไรนะไม่เท่าไรดูนี่อันนี้เขาเรียกว่าลูกเห็บลูกเห็บโอ้โหดูกับมือดูมือดูเห็บเยอะมากลูกเห็บลงเยอะเปียกหมดแล้วบริเวณรอบโรงเรียนเราเต็มไปด้วยลูกเห็บน้ำฝนตกนะคะฝนตกแรงมากแล้วก็มีแต่ลูกเห็บลงขาวไปหมดเลยฟ้าร้องด้วยอันนี้อยู่ที่หน้าห้องสมุดโรงเรียนท่าจิไคยคมนะคะตอนนี้ฝนฟ้าลงอย่างหนักเลยไม่รู้ว่าถึงบ้านเราหรือเปล่านะคะถึงบ้านเราหรือเปล่าแต่ที่ฐานว่าน่าจะถึงนะคะเข้าห้องสมุดดีกว่าครับผมหนาวแล้วก็มาแอบดูข้างในนี่ข้างในนี่ในห้องสมุดนะคะเห็นไหมเอ่ยเก็บนิดนึงโอ้ยน้ำลงเยอะเลยหน่อยใช่หน่อยใช่หน่อยบริเวณรอบนอกฝนแรงเมื่อกี้ตอนเริ่มต้นฝนมีแต่ลมนะลมแรงมากตอนนี้ลูกเห็บเยอะเยอะมากห้องป.2ปิดห้องอยู่ข้างในแล้วแบบเมนูนี้ว่า
ดูมุมนี้บ้าง ดูมุมนี้บ้าง เรามาดูความขาวนะคะขาวเห็นไหมคะโอ้เต็มไปด้วยนี่เห็นไหมลูกเห็ดเมืองไทยลูกเห็ดเมืองไทยขาวเลยไม่กล้าโทรศัพท์มาถ่ายนะคะฟ้าร้องด้วยโอ้เกิดปรากฏการณ์ความหนาวร้อนปะทะกับความเย็นลูกเห็บก็ลงเป็นก้อนเป็นก้อนอากาศน่าจะซาลงแล้วเราไปดูฝั่งด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ลมนะคะลมบ้างลมยังแรงอยู่เลยอันนี้ลมแรงจริงให้ดูบรรยากาศนะคะน่าจะพายุอะไรสักอย่างเลยไม่แน่ใจ